มาแล้วเนาะเจริญธรรมยามค่ำคืนสาธุเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงก่อนตกลงใครเป็นพิธีกรเนี่ยพิธีกรเยอะเริ่มคำถามเลยไหมคะถามเลยก็ได้ ไม่ต้องอะไรมากคำถามแรกค่ะจะทำอย่างไรถึงจะอยู่กับลมได้ตลอดเวลาคะจะทำอย่างไร จะทำอย่างไรถึงจะอยู่กับลมได้ตลอดเวลา ก็ต้องฝึกใช่ไหมเราจะอยู่กับลมได้ตลอดเวลาเราต้องจิตเนี่ยมันต้องไม่ส่อสายไปอดีตไปอนาคตความรู้สึกอยู่กับปัจจุบันก็คือลมหายใจนะมาขึ้นแล้วมันต้องมีคือเป้าหมายนะการปฏิบัตินะว่าเราจะใช้กรรมฐานบทไหนเป็นที่ตั้งแห่งการงานในการปฏิบัติเป็นฐานเพราะว่าถ้าเราฝึกอานาปานสติก็ให้เราลึกรู้อยู่กับลมหายใจให้เป็นฐานอานาปานสตินั่นเองเป้าหมายแล้วก็ฝึกจิตอยู่กับลมหายใจนั่นแหละเมื่อเห็นความคิดเกิดขึ้นแล้วก็น้อมความรู้สึกกลับมาอยู่กับลมหายใจให้เราทำแบบนี้บ่อยๆทำแบบนี้บ่อยๆเห็นความคิดความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นก็กลับมารู้อยู่กับลมหายใจค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆเมื่อเราฝึกจนมันเป็นนิสัยเนี่ยมันเป็นนิสัยจิตก็จะรู้งานรู้ฐานเป็นฐานที่ตั้งของจิตหรือสตินั่นเองการระลึกรู้ต้องฝึกบ่อยๆนั่นเองคำถามต่อไปค่ะปฏิบัติอยู่ที่บ้านกับปฏิบัติอยู่ที่วัดต่างกันอย่างไรคะก็ต่างที่บ้านกับวัดนั่นแหละ บ้านก็คือบ้านไง วัดก็คือวัด ต่างกันไหมล่ะ คือการปฏิบัติอยู่ที่บ้านเนี่ยมันก็จะมีเรียกว่าสิ่งล่อมันเยอะสิ่งล่อพวกที่กระทบผัสสะพวกอะไรมันเยอะที่เป็นไปในเรื่องของกรรมคุณพวกเนี้ยมันเยอะการปฏิบัติที่บ้านน่ะถ้าปฏิบัติอยู่ที่วัดมันก็จะมีความวิเวกมีความสัปปะยะมีสถานที่ที่เหมาะสมในการปฏิบัติจิตมันก็จะไม่ฟุ้งความสถานที่นี้สำคัญอยู่นะที่บ้านเนี่ยมันก็อย่างเราปฏิบัติอยู่ที่บ้านเราถือศีล8อย่างเงี้ยถือศีลอุโบสถอย่างเงี้ยแต่คนในบ้านเขาไม่ได้รักษาศีลเหมือนเราอย่างเงี้ยมันก็จะคอยกังวลมันก็จะคอยขัดกันอยู่อย่างเงี้ยถ้าเราปฏิบัติอยู่ที่วัดทุกคนอยู่ที่วัดก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันรักษาศีลก็รักษาศีลเสมอกันอย่างเงี้ยฉันมื้อเดียวกับฉันมื้อเดียวเหมือนกันอย่างนี้นะพวกรูปรสกลิ่นเสียงพวกนี้จะไม่ค่อยกวนใจก็จะสงบได้ไวกว่าบุคคลสถานที่นี่ก็มีส่วนว่าสถานที่สัปปายะบุคคลสัปปายะอาหารสัปปายะอากาศสัปปายะพวกนี้เห็นไหมถ้าเราอยู่ที่บ้านมันก็ไม่สัปปายะเท่าไหร่เพราะพวกคนในบ้านเราปฏิบัติอย่างเงี้ยเห็นไหมญาติพี่น้องผัวเมียลูกหลานเขาก็ไม่ได้สัปปายะกับเรามันก็จะไม่อำนวยเท่าไหร่แต่ถ้าเราปฏิบัติอยู่ที่บ้านก็ให้เรามีสถานที่ที่ก็ได้เหมือนกันแต่ให้เราเพราะว่าจัดให้เป็นสัดส่วนเป็นสถานที่ปฏิบัติอย่างเงี้ยหรือห้องพระอะไรอย่างเงี้ยให้เป็นส่วนตัวในการปฏิบัติอย่างนี้นะถ้าเราจะไปนั่งสมาธิในห้องนอนอย่างเงี้ยครับลูกผัวก็นอนอยู่ด้วยกันมันก็ นั่นแหละมันก็จะคอยกวนใจมันไม่สัพพยะสถานที่ก็มีส่วนในการปฏิบัตินะไม่งั้นพระพุทธเจ้าเมื่อครั้งพุทธกาลเมื่อออกบวชแล้วท่านไม่ชี้ไปนู่นป่านู่นถ้ำนู่นบ้านล้างป่าช้าท่านไม่ชี้ไปหรอกทั้งนั่นคือสถานที่สัปปายะเพื่อฝึกจิตฝึกใจท่านไม่ได้ชี้นู่นเข้าเมืองไปปฏิบัติในเมืองไม่ใช่นะมันแล้วแต่อินทรีย์การเรียนรู้แต่ถามว่าอยู่ที่บ้านสามารถเรียนรู้ได้ไหมกับความวุ่นวายก็เรียนรู้ได้นะเพ
ราะว่าจากส่วนตัวครูบาเขาฝึกมาจากสถานที่ที่ไม่สงบนะเราอยู่ฝึกมาในสถานที่อโคจรเลยก็ว่าได้ เราฝึกจิตให้สงบเนี่ยสงบเราฝึกมาอย่างนั้นเลย เริ่มต้นใหม่ๆเราก็พอเราไปอยู่ในสถานที่ที่มีเสียงเพลงอึกทึกคึกโครมผู้คนพุ่งพ่านเต็มไปด้วยรูปรสกลิ่นเสียงพวกนี้เราก็ไปฝึกแรกๆเราก็สงสัยเหมือนกัน สถานที่แบบนี้เราจะปฏิบัติธรรมได้ยังไง คือมันไม่สงบอะมันมีคือมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใช่ไหมที่เกาะเต่าคนท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวเขาปาร์ตี้กันน่ะแล้วเราไปนั่งสมาธิอยู่ท่ามกลางเสียงเพลงอย่างเงี้ยเราจะปฏิบัติยังไงเมื่อเราแรกๆพอเราฝึกใหม่ๆเราก็มันก็มีแวบลงไปร้องเพลงกับเขานะเราก็เห็นมันแวบไปวานิพพพเนจรยิ่งเป็นเพลงที่เราชอบเนี่ยมันวานิพพพเนจรกับเขาเลยแล้วมันไปตำหนิเขาด้วยนะมึงอยากร้องก็ร้องไม่ถูก เรานั่งสมาธิร้องผิดคนเมาอะนะแล้วเขาร้องเพลงสนุกกันตั้งแต่หัวค่ำจนถึงตี 1 ตี 2อย่างเงี้ยใช่ไหมที่เกาะเขาปาร์ตี้กันแล้วเราก็นั่งสมาธิฟังแล้วเราอยู่บนยอดเขาเนี่ยเสียงมันดังเสียงกลางคืนจะดังขึ้นเขาเราก็ได้ยินหมดนะใครคุยกันอยู่ข้างล่างเขาคุยกันเราก็ได้ยินหมดแรกๆมันก็ไปแต่เราก็ใช้วิธีคือกำหนดจิตอยู่กับลมหายใจความรู้สึกนี่แหละให้ผู้รู้เด่นอยู่ที่ปลายจมูกมันแวบออกไปเราก็แค่รู้ไม่ให้เกิดความพอใจและไม่พอใจแค่นั้นเองแล้วก็กลับมาอยู่กับลมหายใจเราทำอย่างนั้นจิตเนี่ยมันเหมือนลิงป่าครูบาอาจารย์ท่านว่านะลิงป่าแถมบ้าอีกต่างหากถ้าเราจะให้มันเชื่องเนี่ยมันต้องมีเชือกผูกก็คือคำบริกรรมพุทโธเนี่ยเสมือนเชือกที่ผูกลิงนั้นไว้แล้วก็หลักก็คือลมหายใจสติลึกรู้หลักเราก็แค่ระลึกรู้แล้วก็ดึงเชือกเข้ามาเรื่อยๆเอามาผูกไว้กับหลักแค่นั้นเองมันก็ฝึกได้ทีนี้เราก็เรียนรู้กับอารมณ์นะกับผัสสะนะถ้าอยู่ทางโลกนะเรียนรู้ให้ใจมันสงบอยู่ระหว่างความมีกับความไม่มีให้ได้เรียนรู้ในความเห็นให้ถูกเนี่ยก็ได้เหมือนกันเรียนรู้นะการปฏิบัติอยู่ข้างนอกมันก็แล้วแต่เขาว่าจริตคนมันมาอย่างไงบางคนอินทรีย์ไม่พร้อมที่จะอยู่ในสถานที่แบบนั้นก็ต้องหลบหาที่ภาวนาหาที่สัปปายะที่สัปปายะเข้าวัดเข้าป่าไปแต่ของเรานี่เราเนี่ยอยู่กับผู้คนมาตั้งแต่ต้นเลย ตั้งแต่บวชก็สงบอยู่นะขอแค่เราไม่เอาใจไปยุ่งกับเขาแค่นั้นเองเขาก็เป็นอยู่ของเขาความวุ่นวายภายนอกก็เป็นอยู่ภายนอกแค่เราเอาใจกลับมาเฝ้าดูใจตัวเองมาสังเกตดูความพอใจความไม่พอใจของตัวเองแค่นั้นเองนั่นแหละเนาะการปฏิบัติ ขออนุญาตครูบาครับอย่างที่ครูบาใช้วิธีการดูลมที่ปลายจมูกนะครับที่บางทีบางจังหวะผมเห็นปลายจมูกแต่บางจังหวะเราเห็นว่าร่างทั้งตัวเรากำลังหายใจบางจังหวะก็เห็นอยู่ที่กลางอกอย่างนี้เนี่ยเราควรจะเอาจุดใดจุดหนึ่งไหมหรือว่าเราอันไหนจังหวะไหนก็ได้ครับครูบาคือถ้าความรู้เรามันเด่นอยู่ณจุดไหนให้เอาจุดนั้นถ้ามันรู้ได้ชัดที่ตรงไหนก็เอาตรงนั้นได้เหมือนกันแต่ของผมมันแค่ความรู้เนี่ยไม่ออกจากกายไม่เลยออกจากกายเพราะว่ามีแค่กายกับใจแค่นั้นแค่ไม่ออกจากกายมันก็เป็นการความรู้สึกตัวในปัจจุบันเหมือนกันการรู้สึกแล้วแต่ครับแล้วอย่างเวลาที่เราปฏิบัติที่บ้านอย่างเงี้ยเราควรจะกำหนดกรอบเวลาให้ชัดเจนไหมครับครูบาว่าสมมติวันนี้เราจะนั่งสมาธิทุกๆ3 ทุ่มอย่างเงี้ยหรือว่าเราว่างเมื่อไหร่แล้วก็ปฏิบัติอย่างเงี้ยครับครูบาก็อย่างว่าก็ทั้งสองอย่างนั่นแหละว่างก็ปฏิบัติก็ไปตามเหตุนะแต่เราควรระลึกรู้ว่าเราควรปฏิบัติในแต่ละวันให้สม่ำเสมอทีนี้เราบางเวลาเรากำหนดไว้ว่าต้อง3 ทุ่มแต่ถ้าเราไม่ว่างมันก็คือไม่ว่างแต่หลังจากที่เราว่างจากการงานก็ให้เรามีการปฏิบัติอย่างน้อยๆก็ให้ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ20 นาที30 นาทีก็เอาให้มันเป็นนิสัยให้มันเป็นนิสัยไว้อย่างนี้นะบางทีคือถ้าเราไปกำหนดแต่เรามีการทำงานไปด้วยอย่างเงี้ยไหมอยู่ทั้งโลก
เวลาที่เรากำหนดไว้มันเป็นเวลางานบางที ครับ เราก็จะกังวลเนี่ย กังวล ทีนี้มันจะกังวล ใช่ เราจะทำงานแล้วก็จะกังวลว่าจะต้องมาปฏิบัติ ครับ พอมาปฏิบัติก็จะกังวลกับงาน ครับ เห็นไหมมันจะมีแต่ความกังวล ใช่ ให้เราฝึกตามเหตุ ตามเหตุ แต่ขอให้มีการปฏิบัติให้สม่ำเสมอ สม่ำเสมอ แค่นั้นเอง ครับ ให้เราบริหารจัดการอย่างนั้น ให้เราสร้างนิสัยไปสร้างนิสัยไป วันละนิดก็ยังดี อย่างครูบาเนี่ยครูบาก็มีนิสัยนำมาเด้ครูบาเพิ่งมาสังเกตมารู้มาเริ่มสังเกตตัวเองตอนที่เราออกบวชนี่แหละ เรามาลึกดูอุปนิสัยตัวเองว่ามันเป็นมายังไง เราก็เลยไปเห็นว่าอ๋อเราชอบสวดมนต์ ชอบสวดมนต์มาตั้งแต่ไหนชอบเรียนมนต์เรียนคาถา ชอบสวดมนต์ ชอบไหว้พระเมื่อก่อนชอบฟังอาจารย์ยอดด้วย แล้วเล่าเรื่อง เราฟังแล้วเรารู้สึกว่าเราอยู่กับบทสวดมนต์อยู่กับเสียงอย่างเงี้ย มันสงบ เราก็เลยชอบฟังเห็นไหมมันเป็นอุปนิสัยที่เป็นมาอยู่ พอฟังพอนานบางคืนนอนหลับ ก็ฝันว่าไปแสวงบุญสถานที่ต่างๆ ทั้งที่ยังไม่รู้จักธรรมะนะตอนนั้นไม่รู้จักครูบาอาจารย์เลย เนี่ยมันเป็นก่อนที่จะเจออาจารย์ตะวันด้วยซ้ำแต่เป็นอุปนิสัยก็เลยไปเห็นว่าอ๋อเราชอบสวดมนต์มาตั้งแต่เด็ก สมัยเด็กในเรียนเข้าคิดตั้นเนี่ย แม่ซื้อชุดนักเรียนให้ใหม่ๆทำเป็นเสื้อเกราะลงอักขระเต็มเลย กลับมาโดนไม้เรียว เจอหิ้งพระนี่เจอไม่ได้ ชอบไปค้นมาห้อยคอ แต่ถ้าเป็นพระที่เป็นรูปเหมือนองค์แทนอย่างเงี้ย เป็นเหมือนพระสมเด็จจะชอบรู้สึกว่านี่เป็นเจอตลับพระก็ชอบเอามาหล่อก็แกะสลักเป็นพระบูชาอย่างเงี้ยเห็นไหมมันเป็นอุปนิสัยที่เป็นมา เป็นครูบาอาจารย์มา ให้เราฝึกอย่างเงี้ยสร้างเหตุไปให้มันเป็นอุปนิสัย ก่อนชอบสวดอิติปิโสพาหุงเพราะเชื่อว่ากันผีได้ ไม่รู้ความหมายนะแต่เชื่อว่าสวดมนต์แล้วกันผี เวลาไปอยู่คนเดียวเนี่ย นอนตามไร่ตามสวนก็จะสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิ ตอนนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องทำยังไง แต่แค่รู้ว่าพอนั่งแล้วเนี่ยมันระงับดับความกลัวไปได้เพราะใจมันสงบพอนั่งสมาธิเพื่อไม่ให้มันคิดเรื่องผีอ่ะนั่งไปกินเหล้าเมามากลับบ้านมานั่งสมาธิเพราะรู้สึกว่ามันสงบอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่แสดงอาการให้คนอื่นจับได้ว่าเราเมา นั่งสมาธิเพื่อประคองให้ตัวเองสงบเห็นไหมมันเป็นอุปนิสัยถ้าคนปกติทั่วไปเนี่ยจะไม่รู้วิธีระงับจิตใจตัวเองเลยพอเราสร้างเหตุมันจะเป็นนิสัยของครูบาก็เลยพอได้บวชได้ปฏิบัติก็เลยไปลึกดูโอ้ตัวนี้มันเป็นนิสัยเรามาอยู่เป็นการฝึกมาอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัวอย่างนี้นะแล้วก็เอามาทำต่อยอดสร้างนิสัยไว้นิสัยก็ว่านิสัยแบบเป็นเหตุเป็นปัจจัยเราสร้างนิสัยไปในทางไหนเราก็ได้รับผลไปในทางนั้น สร้างเหตุไปในทางไหนนะสร้างไว้นั่นเองเนาะ โยมปฏิบัติแล้วเห็นตัวที่จะออกไปข้างนอกอย่างเดียว ต้องทำอย่างไรเจ้าคะ รู้ให้ทันถ้าเห็นว่ามันดิ้นออกไปข้างนอกแค่รู้ให้ทันก็อย่างที่บอกนั่นแหละมันเหมือนลิงป่าแถมบ้าอีกต่างหากกระโดดคว้ากิ่งโน้นกิ่งนี้ไปเรื่อยเราก็ค่อยรู้ให้ทันแล้วก็กำหนดสติระลึกรู้ดึงเข้ามาเราจะเห็นว่าเมื่อเราประมาณนั่นแหละภพชาติมันจะสั้นลงธรรมชาติของจิตมันแสวงหาที่เกิดวิญญาณเนี่ยมันแสวงหาที่จุดเกิดเห็นไหมแต่ว่าเป็นภพของสัมภเวสีมันเล่ร่อนมันก็เที่ยวไปจุติอยู่เกิดตรงนั้นหาที่เกิดตรงนั้นทีตรงนี้ทีเห็นไหมแล้วก็ต้องเอาสตินี่แหละนะกลับขึ้นมาคือระลึกรู้ให้ทันแล้วกลับมาอยู่ที่ฐานของลมหายใจเหมือนเดิมให้เรียนรู้นี่เองเมื่อเรารู้ทันมันก็จะค่อยย่นสั้นเข้าจากที่มันออกไปไกลไปปรุงแต่งเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้จนเกิดทุกข์เกิดความพอใจไม่พอใจเกิดขึ้นเมื่อเรารู้แล้วเราก็ฝึกรู้ให้ทันก็จะสั้นลงพบ
ถ้าจะสั้นลงตรงนั้นเริ่มหน้าจของสตินี่แหละ ปฏิบัติไปเหมือนลมหาย มีอาการแน่นหน้าอก เหมือนหายใจไม่ออก โยมควรทำอย่างไรเจ้าคะ ใจไม่ออกก็หายใจเข้ามันหายใจเข้านะถ้ามันไม่ออกนะ ให้เรารู้นะสังเกตดูอาการนะสังเกตดูบางทีมันพอมันแน่นปุ๊บบางทีแค่รู้มันรู้ว่าคือดูอาการมันเป็นยังไงบางทีเรามีการบังคับมีการเพ่งการตึกเกินไปจะแน่นอัดแน่นแค่รู้อย่างนี้นั่นเอง คำถามต่อไปค่ะกราบสอบถามครูบานิครับ คนที่สอนให้เรารักษาศีลแต่กลับทำผิดศีลเสียเอง เป็นเพราะอะไรครับ คนที่สอนให้เรารักษาศีลแต่เขาทำผิดศีลอย่างนี้เหรอเป็นเพราะอะไร ก็เป็นเพราะเขาสอนได้แต่เขารักษาไม่ได้ คือมันก็ไม่เกี่ยวกับเราเนี่ยเขาสอนให้เรารู้จัก เราก็รักษาแล้วเราก็รักษาให้ได้แค่นั้นเองเห็นไหมใครทำใครได้น่ะนึกออกไหมใครทำใครได้เราก็ไม่ต้องไปเพ่งโทษท่านอย่าสอนเหมือนอะไรนะเพราะว่าพระอะไรอะที่ใบลานเปล่าเห็นไหมสอนธรรมะแตกฉานมากแต่ไม่ได้บรรลุคุณวิเศษอะไรคือรู้หมดในพระไตรปิฎกรู้หมดอย่างนี้นะจนพระพุทธเจ้าเนี่ยเรียกว่าอะไรผู้ว่างเปล่าเพราะว่าจะว่างเปล่ายังไงก็รู้หมดเนี่ยเทศนาสอนทำมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะเพราะไม่มีการปฏิบัติแต่พูดได้คือบอกว่าการธรรมะเนี่ยใครก็พูดได้ใครก็รู้ได้แต่การเข้าถึงเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้าถึงได้นึกออกไหมก็ให้เรารักษาเอานั่นแหละไม่เกี่ยวกับเรารักษาศีลมันก็เป็นศีลของเราส่วนท่านผู้สอนท่านไม่รักษามันก็ท่านก็ไม่ได้ แต่ให้เรามองในสิ่งที่ดีอย่างน้อยๆท่านก็ได้บอกให้เรารู้อย่างนี้นะเลยเองให้เรามองเอาในสิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับตัวเองนะอันไหนที่มันจะเป็นโทษกับเราก็อย่าไปให้ค่านะใครสร้างเหตุอันใดก็ย่อมได้รับผลแห่งกรรมนั้นในเมื่อเขาไม่รักษาเขาก็ได้รับผลนั่นเองแล้วผลก็เป็นโทษในเมื่อเรารักษาเราก็ได้ผลก็คือไม่มีโทษนั่นเองคือไม่ต้องไปเพ่งโทษกับกันอะไรใครทำใครได้ไม่งั้นท่านจะว่าการขอศีลเนี่ยจริงมันไม่จำเป็นต้องขอ เห็นไหมเราจะไปขอกับพระอย่างเงี้ยเห็นไหมก็อย่างว่าถ้าไปขอกับพระแล้วพระสอนบอกศีลแล้วเราไปเห็นท่านไม่ได้รักษาศีลอย่างนี้ เราก็จะเป็นทุกข์เห็นไหม โอ้พระไม่มีศีลแล้วเราจะเอาศีลมาจากไหนบางคนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ คำถามต่อไปค่ะ ถ้าผมรู้สึกตัวอยู่บ่อยๆนั่นเรียกว่าผมมีสติใช่ไหมครับ ผมมาถูกทางไหมครับ รู้สึกตัวเรื่องอะไรล่ะก็ถ้าเรารู้สึกตัวว่าอะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษกับเราคือรู้ทันความโลภโกรธหลงของตัวเองก็ถูกทางนะถ้ารู้สึกตัวอยู่บ่อยรู้ทันเท่าทันกิเลสของตัวเองนั่นแหละก็คือถูกนั่นแหละไม่ใช่ว่านอนหลับแล้วรู้สึกตัวอยู่บ่อยๆ นอนไม่หลับเลยรู้สึกตัวอยู่บ่อยๆ มันต้องมีรายละเอียดในคำถามด้วยนะว่าเรื่องอะไรอย่างนี้นะ
ใครบ้างไม่รู้สึกตัวนั่งอยู่เนี่ยมันต้องรู้ในเรื่องที่มันเป็นด้วย เวลาที่เรากรวดน้ำเราจำเป็นต้องเอ่ยชื่อ พ่อแม่ญาติพี่น้องไหมคะ หรือพวกท่านได้รับบุญกุศลที่เราสร้างเลยคะ การกรวดน้ำชื่อนะว่าก็ได้หมดนะก็ได้หมด การน้อมใจการระลึกถึงคุณบิดามารดา มันก็เป็นการแสดงถึงความกตัญญูนั่นแหละก็ได้เหมือนกันกรวดน้ำอย่างน้อยๆเราก็ได้ระลึกถึงท่านผู้ระลึกถึงผู้มีพระคุณ ส่วนจะได้หรือไม่ได้ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าภพภูมิที่เป็นอยู่นะนั่นเองภพภูมิแต่ให้เราทำไปเถอะให้ระลึกถึงคุณบิดามารดานั่นแหละกรวดน้ำนะอันนี้เราตอบไม่ได้เหมือนกันนะจะได้หรือไม่ได้ ต้องถามเพราะว่าภพที่สามารถอุทิศบุญได้คือภพของเปรตแต่ถ้านอกเหนือจากนั้นคือรับส่วนบุญไม่ได้นั่นเองแล้วก็ระบุบางจำพวกด้วยนะไม่ใช่ทุกนี่แต่เขาให้เราทำเพื่อระลึกถึงคุณ การที่เราทำระลึกถึงคุณบิดามารดาระลึกถึงคุณของผู้มีพระคุณก็ได้หมดมันเป็นการทำให้ใจเราดีเป็นบุญนะ คำถามต่อไปค่ะ ขอโอกาสค่ะ ถ้าเราเป็นคนที่วิตกง่าย หมดกำลังใจง่าย ไม่มีแรงจะภาวนาต่อทำอย่างไรดีคะสาธุค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเข้าใจว่าบนโลกนี้มีเราทุกข์อยู่คนเดียว ให้เรารู้ไปเลยว่าคนที่ทุกข์ยากลำบากกว่าเราก็มีนะเห็นไหมครูบาใช้วิธีนี้นะเป็นการกระตุ้นตัวเอง เมื่อไหร่ที่เราท้อเราทุกข์เราเหนื่อยล้าเราลำบากท้อแท้กับชีวิตเนี่ยเราจะมองดูคนที่เขาทุกข์กว่าเรา คนที่ทุกข์กับเราก็มีเห็นไหมคนพิกลพิการแขนขาดขาขาดคนหูหนวกตาบอดคนที่ไม่มีบ้านคนเล่ร่อนเป็นบ้าเดินตามถนนพวกเขาเหล่านั้นทุกข์กว่าเราเป็น100 เท่าเห็นไหมโอ้นี่เรายังอยู่ในฐานะที่ยังสามารถทำได้อยู่ร่างกายยังครบทั้ง32อยู่ก็ให้เรานั่นแหละก็สร้างกำลังใจขึ้นมาแล้วประกอบผลงานความดีขึ้นมาคนที่ทุกข์กับเรากว่าเราก็ยังมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านเหนื่อยกว่าเราเห็นไหมครูบาจะมองอย่างนี้คนที่ทุกข์กับเราก็มีแต่ไม่ได้มองเพราะว่าเหยียบย่ำเขานะคือเราเห็นเพื่อสอนตัวเองนะสอนอ๋อนี่ปัญหาของเราเล็กน้อยไปเลยสำหรับปัญหาของเขาเห็นไหมอย่างที่เรายกตัวอย่างเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเราไปโรงพยาบาลเราไปหาหมอเราไปนั่งดูคนที่นอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาลเห็นไหมนี่เราก็ว่าเราทุกเวทนาแล้วนะจากอาการที่เราเป็นอยู่พอเรามองไปดูคนนั้นอ้าวผ้าพันแผลพันเต็มตัวเลย ร้องครวญครางเห็นไหมคนหนึ่งแขนหักขาหักอ๋อแสดงว่าเขาเหล่านั้นทุกข์กว่าเราแขนสาหัสกว่าเราเป็น100 เท่า1,000 เท่าเห็นไหมนี่เรายังโชคดีอยู่เนี่ยเราก็จะสู้ต่อไปสร้างกำลังใจให้กับตัวเองแล้วก็สร้างการเป็นอยู่ของตัวเองให้ดีรู้จักรับผิดชอบตัวเองรู้จักแทนคุณต่อผู้มีพระคุณพวกนี้จะเป็นฐานเมื่อเราลึกได้มันจะเกิดเป็นความภูมิใจขึ้นมาแทนแล้วมันก็จะมีกำลังใจในการประพฤติปฏิบัติเพื่อให้เราสู้เราภูมิใจในการเป็นอยู่ของเราอย่างน้อยๆการเป็นอยู่ของเราถึงเราจะทุกข์ก็จริงแต่เราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนลำบากใจเนี่ยเราก็มันจะกระตุ้นตัวเองได้ครูบาใช้วิธีนี้มันเป็นธรรมดาคนเนี่ยเวลาเราทำงานเหนื่อยแล้วเราอยากได้เราหวังแล้วมันไม่เป็นอย่างใจหวังเนี่ยมันท้อนั่นแหละเห็นไหมเมื่อไหร่ที่เรามีความหวังก็ย่อมผิดหวังตรงนี้มันเป็นธรรมนะเห็นไหม
ความผิดหวังความพัดพลาดความไม่ได้ดังใจมันก็เป็นทุกข์ให้เราเรียนรู้อย่างนั้นอ๋อนี่เพราะเราหวังเราถึงเป็นทุกข์เพราะมันไม่ได้ดังใจเมื่อมีคนมาทำให้เราโกรธก็ให้เรารู้ก็เพราะเราหวังเหมือนกันนะเราถึงเป็นทุกข์ความโกรธเนี่ยที่เราโกรธคนนั้นเพราะเรามีความหวังเหมือนกันเราหวังว่าเขาจะดีกับเราพอเขาไม่ดีเราก็เลยโกรธไม่ชอบเกิดความไม่ชอบใจไม่พอใจขึ้นมาเห็นไหมแต่ถ้าเราพอใจเราหวังว่าเขาจะดีแล้วเขาดีเราก็จะพอใจเราก็จะหลงไหลใช่ไหมต้องให้รู้ทันความพอใจและไม่พอใจนี่เป็นเหตุแห่งทุกข์เหมือนกันนั่นแหละนะคนที่ทุกข์กับเราก็มีให้เราสร้างกำลังใจให้ตัวเองนะมันจะเป็นฐานในการพัฒนาตนแต่แล้วมันก็จะเวลาเราเป็นอยู่เราทุกข์เราเหน็ดเหนื่อยไม่ล้าแล้วมันจะมีความภูมิใจในศักยภาพของตัวเองในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่เป็นกำลังใจให้ตัวเองผลักดันตัวเองผู้ที่ท่านเสียสละมากกว่าเราก็มีอย่างเรามาอยู่ในสถานที่อย่างเนี้ยในวัดเนี้ยไหมเวลาที่เราเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าให้เรามองดูนะอย่างน้อยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ถ้าเราว่าเราเหนื่อยแล้วท่านเหนื่อยกว่าเรานะเห็นไหมเหนื่อยท่านอุตส่าห์ประกอบความภาคเพียรเพื่อได้ทำมาสอนเราแล้วไม่พอเห็นไหมยังต้องมาดูแลกันอีกกว่าจะเข้าใจกว่าจะรู้เรื่องนี่เห็นไหมทั้งที่ญาติก็ไม่ใช่พี่น้องก็ไม่ใช่แต่ทำไมท่านต้องมาคอยอบรมสั่งสอนเราท่านหวังอะไรจากเราท่านไม่ได้ต้องการอะไรจากเรานะต้องการแค่ให้เราเนี่ยพัฒนาตนได้เนี่ยให้เรามองดูอย่างนี้เพื่อผลักดันตัวเองความเสียสละมันจะเป็นแล้วก็มันจะเกิดเป็นความกตัญญูเพื่อรู้คุณต่อผู้มีพระคุณเมื่อเรามีความกตัญญูรู้คุณต่อผู้มีพระคุณแล้วใจมันจะขนขวายในการแทนคุณนั่นแหละมันจะเป็นมันจะค่อยเป็นจุดที่ผลักดันตัวเองขึ้นแล้วความกตัญญูเนี่ยจึงเป็นพื้นบาดฐานในการพัฒนาตนเป็นคำถามต่อไปค่ะทำไมภาวนาไปแล้วถึงเห็นแต่ความไม่ดีของตัวเอง ทุกข์มากเลยเจ้าค่ะไม่อยากพูดคุยอะไรกับใครเลยค่ะแก้ไขอย่างไรดีเจ้าคะแค่ยอมรับกับใจตัวเองนะให้ยอมรับด้วยหัวใจที่ซื่อตรงนั่นแหละถูกแล้วนะให้รู้ว่าอ๋อเราเป็นมาอย่างนี้นั่นคือการภาวนาที่จะก้าวเข้าสู่การพัฒนาตนมันถูกแล้วมันต้องไปเห็นความไม่ดีของตัวเองนี่แหละมันถึงจะแก้ความหลงออกไปได้นะเห็นไหมพระอาจารย์ตะวันท่านชอบพูดว่าผู้ที่เชื่อว่าตนดีแล้วนั่นแหละคือผู้ที่หลงเห็นไหมผู้ที่รู้ว่าหลงแหละคือผู้รู้คือเมื่อไหร่ที่เราเห็นความไม่ดีของตัวเองนี่แหละมันจะเกิดความเป็นหิริโอตตัปปะคือความละอายเกรงกลัวเห็นไหมทีนี้ศีลก็จะเริ่มเกิดขึ้นแล้วศีลก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วการภาวนาคือเพื่อพัฒนาตนเนี่ยก็จะไปในทางที่ถูกต่อทางเดินของมรรคแล้วเห็นไหมเป็นความเห็นถูกเมื่อมีความเห็นถูกเกิดขึ้นแล้วมันจะไม่วนกลับไปสร้างพฤติกรรมเก่าๆมันเป็นการไปเรียนรู้เรื่องเหตุของกรรมและผลของกรรมพอเราสร้างเหตุนี้ผลของชีวิตเราถึงเป็นอย่างนี้เห็นไหมมันจะไม่กลับไปกระทำซ้ำเมื่อไหร่ที่เรารู้จักความไม่ดีของตัวเองนั่นแหละมันจะดีนึกออกไหมคนนักภาวนาต้องไปเห็นว่าตัวเองไม่ดีนั่นแหละมันถึงจะดีเมื่อไหร่ที่เราเห็นว่าเราไม่ดีนั่นแหละคนนั้นแหละเริ่มกำลังจะดีใครที่เข้าใจว่าตัวเองดีแล้วเนี่ยคนนั้นแหละมันชั่วอาจารย์ว่าเพราะมันจะไม่รู้จักตัวเองเลยจะคอยเหยียบย่ำเต็มไปด้วยความเพ้อเจ้อส่อเสียดเข้าใจว่าตัวเองถูกเข้าใจว่าตัวเองดีต้องเป็นอย่างที่ฉันคิดตลอดต้องเป็นอย่างนี้เห็นไหมก็จะเป็นทุกข์อยู่นั่นแหละคือความหลงคือมาเห็นนี่แหละสิ่งที่เป็นมานั้นก็เพราะความหลงเห็นไหมเราภาวนาแล้วมาเห็นความหลงตัวเองก็เรียนรู้กับยอมรับมันแค่นั้นวิธีเพราะว่าการพฤติกรรมและการกระทำที่เราเห็นนั้นเหตุและผลเห็นไหมเหตุมันเกิดขึ้นแล้วผลเราได้รับแล้วเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้
สิ่งที่เราจะแก้ไขได้ก็คือในปัจจุบัน คือมาเริ่มใหม่ นับหนึ่งใหม่นั่นเอง ไม่กลับไปกระทำซ้ำคือการภาวนาพัฒนาตน ภาวนาก็คือพัฒนา เรานี่น้ำตาตกเลยแหละภาวนาเราเข้าใจว่าเราดีมาตลอด พอไปเห็นภาวนาไปเห็นมีแต่ความชั่ว เอ้าทำไมเรามันชั่วอย่างนี้ โอ้นี่เราเชื่อไปเองเข้าข้างตัวเองว่าตัวเองดีมาตลอดเลยอย่างนี้ก็ไปเห็นเรื่องราวเดิมๆที่เราเข้าใจว่าเราดีนั่นแหละอ้าวแต่พอเรามาฝึกเจริญสติสมาธิเมื่อมารู้ทันมาเห็นแล้วทำไมมันมีแต่ความชั่วทั้งนั้นเลยเห็นไหมมันก็เลยไม่หวนกลับไปที่เดิมไงเพราะมันเห็นมันเรียนรู้เรื่องเหตุและผลเหตุแห่งกรรมและผลของกรรมเราก็แค่ยอมรับด้วยหัวใจที่ซื่อตรง ไม่ดีก็ยอมรับว่าตัวเองไม่ดี มันถึงจะพัฒนาตนได้คือไม่หลอกตัวเองอีกต่อไปเห็นไหมนั่นเอง ครับครูบาพอดีมันน่าจะตรงกับคำถามของในไลฟ์สดเหมือนกันว่า ภายนอกดูดี แต่ในใจมักคิดอกุศลตำหนิผู้อื่นจะหาวิธีแก้อย่างไรคะกับครูบาค่ะ แค่รู้สึกตัวแค่รู้สึกตัวรู้ให้ทันเห็นไหมเมื่อมันเป็นอยู่ตำหนิผู้อื่น ให้เรามองในมุมมองที่ในแง่ที่ดีของเขาถ้าเราไปมองในความไม่ดีมันก็คอยตำหนิอย่างนั้นใช่ไหมในคนคนหนึ่งเนี่ยมีทั้งดีและไม่ดีนะแต่ความไม่ดีตัวที่มันตัดสินมันไม่ได้ไม่ดีที่เขามันไม่ดีที่เรา ให้เราเรียนรู้ยอมรับไม่ตัดสินให้เราเรียนรู้ว่าคนคนหนึ่งมีทั้งคุณและโทษนั่นแหละมีทั้งรู้และหลงในตัวบุคคลนะไม่ว่าเขาและเรานั่นเองเรียนรู้เพื่อที่จะยอมรับแล้วมันจะเป็นการแก้ความเห็นเมื่อเรายอมรับได้มันก็จะไม่ออกไปให้คะแนนอะไร ไม่ออกไปตัดสินสิ่งที่เขาเป็นอยู่นั่นน่ะเขาคือที่เราเห็นว่าดีไม่ดีนั่นน่ะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับนี่ไงเพราะเราไปตัดสินถ้าเขาทำไม่ดีเขาก็รับโทษซะเองไม่เกี่ยวกับเรานึกออกไหมเนี่ยแม้เรากำลังไปยุ่งกับเรื่องคนอื่นอยู่กลับมาอยู่กับลมหายใจตัวเองมารักษาใจตัวเองนะเมื่อถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็กลับเข้ามาสู่ลมหายใจเพราะลมหายใจนี่แหละจะสร้างความเป็นกลางให้เราเมื่อเราเห็นอารมณ์มันเกิดขึ้นเห็นตัวที่มันคอยตำหนิคอยตัดสินก็เรียนรู้ในการยอมรับกลับมาอยู่กับลมหายใจเมื่อกลับมาอยู่กับลมหายใจมีสติลึกรู้อยู่กับลมหายใจมันก็มีสมาธิเมื่อมีสมาธิเกิดขึ้นก็จะมีปัญญาในเรียนรู้ในเรื่องราวให้เพื่อปรับความเห็นให้ถูกตามความเป็นจริงจะคอยเรียนรู้อย่างนั้นเรียนรู้เพื่อที่ยอมรับคำถามต่อไปค่ะทำอย่างไรถึงจะจิตละเอียดครับจิตละเอียดก็ต้องฝึกจิตจะละเอียดได้ก็คือต้องฝึกสติอยู่กับลมหายใจนะให้ได้ก่อนละเอียดขั้นไหนล่ะ ขั้นของสมาธิหรือขั้นของปัญญาให้เราอยู่กับลมหายใจให้ได้แล้วเราจะรู้เอง เพราะความรู้ที่มันจะละเอียดได้มันต้องมีสติมีสมาธิถึงจะเข้าสู่ความละเอียดได้ถ้าขาดสติขาดสมาธิมันก็เข้าไม่ถึงความละเอียดเพราะว่าสมาธิเนี่ยเป็นสภาวะที่ละเอียดเมื่อจิตมันเป็นอยู่ด้วยสติสมาธิแล้วก็จะมีปัญญาไปด้วยไหมมันละเอียดจิตละเอียดในขั้นสมาธิละเอียดในขั้นปัญญามันเป็นขั้นไปเราต้องฝึกให้อยู่กับลมหายใจให้ได้ด้วยให้ได้ก่อนเบื้องต้นแล้วก็อย่าให้ตัณหาและวิภวตัณหาคอยลากเนี่ยนี่สำคัญถ้าเราจะฝึกจิตให้ละเอียดนะให้รู้อยู่กับลมหายใจแล้วเว้นจากความอยากและความไม่อยากออกไปแค่รู้เฉยๆถ้ามีตัณหากับวิภวตัณหานำหน้าอยู่เนี่ยไม่มีทางเข้าสู่ความละเอียดได้แบบนี้นะ
แค่รู้เฉยๆรู้ให้ทันความพอใจและความไม่พอใจ รู้อยู่กับลมหายใจคำถามต่อไปค่ะ กราบครูบานิครับ ผมเห็นผู้หญิงสวยไปหมด และก็อยากได้ ผมพยายามเตือนตัวเองแล้ว แต่มันก็ยังเป็นเหมือนเดิมทุกข์มากครับ ให้เรา เห็นผู้หญิงสวยไปหมดเลยเหรอ ให้เราพิจารณาความเกิดแก่เจ็บคือความไม่เที่ยง ให้เราเห็นพิจารณาในความเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยงความไม่จีรังยั่งยืนเนี่ยพิจารณาสอน ถ้าเราเห็นไม่ชัดเราก็ลองกำหนดย้อนดูตัวเองว่าเรามาจากไหน ตั้งแต่อดีต ปัจจุบันแล้วก็อนาคตที่เรากำลังจะไปอย่างนี้นะเห็นพิจารณาดูความไม่เที่ยงความเคลื่อนเปลี่ยนแปลงไปนะมันจะคลายจากความหลงตัวนี้ได้หลงในรูปพวกนี้หลงในรูปแล้วว่าสิ่งไหนไม่เที่ยงก็ไม่ควรสำคัญยึดมั่นถือมั่นเห็นไหมรูปไม่เที่ยงเมื่อรูปไม่เที่ยงแล้วเวทนาความมีพอใจความไม่พอใจพวกนี้ก็ไม่เที่ยงเหมือนกันเราจะเห็นไหมมันมีความพอใจเกิดขึ้นเมื่อเห็นในรูปเมื่อรูปนั้นแปลเปลี่ยนคือความไม่พอใจเกิดขึ้นแต่เราต้องรู้จักพิจารณากายพิจารณาอสุภกรรมฐานพวกนี้เป็นกรรมฐานที่แก้ความหลงในรูปสวยงามถ้าเราคืออย่างเรามองอย่างครูบามองดูเด็กก็เห็นเป็นคนแก่นะมองดูคนแก่ก็เห็นเป็นเด็กคือมันเรียนเราฝึกเรียนรู้ที่ไปที่มาไอ้เด็กนี่สักวันหนึ่งก็แก่ไอ้คนแก่นี่ก็มาจากความเป็นเด็กแล้วก็เห็นความไม่เที่ยงนี่นะเราต้องฝึกพิจารณาตัวนี้ให้ชำนาญจิตชำนาญแล้วมันจะคลายกำหนัดเกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดจากความหลงในรูปแล้วก็มองเหมือนทุกคนเนี่ยให้เหมือนเป็นญาติมันเมื่อเรามองเห็นว่าเหมือนทุกคนเป็นญาติเนี่ยญาติพี่น้องญาติเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันเนี่ยเห็นไหมมันก็จะไม่เข้าไปยึดถือเอาถือครองเอาด้วยใจที่เป็นความปรารถนาลามกอย่างนี้นะให้เห็นเป็นญาติเหมือนคนในเหมือนน้องเหมือนพี่ นะเห็นไหมมันจะเป็นตัวค่อยสกัดไว้คำถามต่อไปค่ะ ถ้าเรากำหนดรู้ทุกครั้ง จะเป็นการถอดถอนการยึดมั่นถือมั่นได้ไหมคะทำไปเลยไม่ต้องสงสัยถ้ามันรู้ทุกครั้งได้รู้โดยที่ไม่ขาดสายเลยยิ่งดีนั่นแหละอย่ามัวแต่ลังเลสงสัยให้ลงมือปฏิบัติอย่าเพิ่งเชื่อเพียงเพราะคำกล่าวอ้างครับว่าอย่าเพิ่งเชื่อเพียงเพราะฟังครูบาอาจารย์มาให้วางใจกลางๆให้ลงมือปฏิบัติเราอยากรู้อะไรก็ให้เราเอาตัวเองนั่นแหละปฏิบัติเราจะเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นภายในจิตใจเราเองเราจะเห็นความแตกต่างระหว่างเมื่อก่อนที่ยังไม่รู้กับตอนนี้ที่รู้เราจะรู้เองว่ามันเป็นยังไงเราไหมเราอยากรู้รสแกงเราต้องเป็นคนชิมมันเองให้เราลงมือปฏิบัติเพราะอะไรครูบาถึงบอกอย่างนี้ถ้าเราตอบว่าได้ปุ๊บมันจะหมาย พอมันหมายปุ๊บมันจะไม่ได้เพราะมันมีหวังมีหวังปุ๊บนั่นแหละเราอยากรู้อะไรให้เราเอาตัวเองนั่นแหละพิสูจน์คำสอนมีอยู่ขาดแต่ผู้เดินทางเดินมีอยู่ขาดแต่ผู้เดินถ้าเราอยากถึงเราก็ต้องเดินนั่นเองอย่ามัวแต่ลังเลสงสัยครูบาเนี่ยเป็นคนประเภทนั้นเราเป็นคนที่เมื่อก่อนเราปฏิบัติเราเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆจนกว่าจะค้านไม่ได้อย่างนั้นคือจะไม่ปักใจเชื่อเลยแต่เราก็ไม่ค้านไม่ปฏิเสธ
เราก็ทำ ทำแต่ไม่ถาม ไม่ถามไม่นำหน้าไป แค่รู้ได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์บอกว่าวิธีนี้นะเราก็ไม่ถามว่าต้องทำยังไง เพราะว่าท่านพูดไว้แล้วใช่ไหมล่ะในคำสอนก็มีไว้แล้ว เราแค่เราไม่ถามว่าต้องปฏิบัติยังไงแล้วจะปฏิบัติไปแล้วจะเจออะไรจะได้อะไร เราไม่ถามเลยนะเราปฏิบัติแบบโง่ๆไปอย่างเดียวแต่พอเราปฏิบัติไปปุ๊บเหตุและผลมันมีอยู่ในตัวมันเห็นไหมอ๋อเราสร้างเหตุไปผลเราได้รับ มันก็ตรงกับที่ครูบาอาจารย์ให้ไว้ มันก็ไม่มีคำถามอีกนะ คือเราอยากรู้อะไรเราเอาตัวเองพิสูจน์นี่ครูบาเป็นคนอย่างนั้นทีนี้มันก็เลยง่าย มันก็เลย คือพอเราปฏิบัติเราครูบาอาจารย์พูดอะไร เราก็เห็นตามอย่างนี้นะมันก็ค้านไม่ได้ใช่ไหมมันมีเหตุผลที่ตรงต่อความจริงเราค้านไม่ได้เลยทีนี้โอ้มันก็เชื่อสนิทใจว่ามันมีสิ่งที่ครูบาอาจารย์พูดมันได้ผลอย่างนี้นะเพราะมันประจักษ์อยู่กับใจเรานี่มันก็ไม่ก็มันนี่แล้วคำถามก็จะหมดไปด้วยคำถามก็จะหมดไปด้วยคำถามต่อไปค่ะ ขออนุญาตครูบาครับทำไมศีลและสมาธิยังไม่เพียงพอต่อการปิดอบายภูมิครับ ศีลสมาธิยังไม่เพียงพอศีลสมาธิปัญญาต้องรวมกันเป็นหนึ่งนะรวมกัน เพราะว่ามันต้องมีปัญญาคนต้องมีปัญญาถึงจะรักษาศีลได้รู้ไหมเราจะมีแต่ศีลเป็นเพียงศีลที่เป็นข้อเรารักษาเพียงเพราะคำกล่าวอ้างเฉยๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มันก็ยังรักษาไม่ได้ต้องมีปัญญาต้องรู้ว่าศีลนั้นเป็นประโยชน์จะไปยังไงการไม่รักษาศีลเป็นโทษยังไงเนี่ยมันถึงจะสมบูรณ์บริบูรณ์ศีลสติสมาธิปัญญารวมกันเป็นหนึ่งมันจะรู้ทีนี้จะปิดอบายจะไม่ลงที่เดิมรู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษของตัวเองมันจะไม่หวนกลับไปที่เดิมต้องมีปัญญาประกอบด้วยคนที่รักษาศีลเนี่ยต้องมีปัญญาประกอบด้วยถ้าขาดปัญญาเห็นไหมก็สำคัญตนว่าตนเป็นผู้ปฏิบัติสำคัญตนว่าตนเป็นผู้รักษาศีลก็เอาศีลนั้นไปปรับคนอื่นก็มีเลยเห็นไหมก็เป็นทุกข์กับเรื่องคนอื่นนั่นมันก็เป็นทุกข์อยู่เห็นไหมเราต้องมีปัญญาในการรักษาศีลได้เลยถ้าเกิดแค่รู้อย่างเดียวไม่ปฏิบัติเลยเนี่ยคือแล้วเราต้องรู้ว่าศีลเนี่ยเรามีไว้เพื่อคุ้มครองตนนะการที่เรารักษาศีลแบบขาดปัญญาคือรักษาแบบเอาศีลไปปรับโทษคนอื่นเนี่ยมันไม่ได้มีไว้คุ้มครองตนมันเอาเพื่อจะเอาไปคุ้มครองคนอื่นเห็นไหมเราก็เป็นทุกข์กับเรื่องของคนอื่นเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันก็ปิดไม่ได้เห็นไหมเราก็เป็นทุกข์อยู่เห็นไหมเนี่ยมันต้องมีปัญญาต้องรู้ว่าศีลเนี่ยมีไว้เพื่อคุ้มครองตนเท่านั้นเมื่อเรารักษาตนได้แล้วมันก็เท่ากับรักษาผู้อื่นรักษาศีลเนี่ยมันก็ไม่มีโทษเนี่ยมันปิดไหมอบายเพราะมันไม่ทุกข์กับอะไรเลยถ้าเรารักษาศีลเนี่ยแล้วเอาไปปรับคนอื่นเดี๋ยวก็มีความไม่พอใจเกิดขึ้นความโกรธเกิดขึ้นนะความดีไม่ดีเขาจะตีเบ้าตาเอาทะเลาะนั่นเองเมื่อเรารักษาศีลและศีลก็จะรักษาเราเราจะถามแล้วว่าคำพูดเนี่ยครับคำว่าศีลจะรักษาเราเนี่ยมันคือยังไงครับครูบาก็ไม่มีโทษไงเมื่อเรารักษาศีลนะรักษาศีลเนี่ยที่ประกอบปัญญาเมื่อเราเห็นโทษว่าศีลมีไว้คุ้มครองตนเนี่ยมันก็รักษาเราไม่หรอทีนี้ ไม่รักษาผู้อื่นเมื่อเรารักษาเราได้แล้วก็เท่ากับเรารักษาผู้อื่นไปด้วยการรักษาศีลมันต้องมีปัญญาในการรู้ว่าอะไรจะเป็นประโยชน์จะเป็นโทษกับตัวเองเรารักษาศีลก็จริงอยู่แต่ถ้าเราเอาศีลไปไล่ปรับคนอื่นอย่างเงี้ยเรารักษาศีลเราก็สำคัญตนว่าตนมีศีลคนอื่นไม่มีศีลอย่างเงี้ยเห็นไหมเราก็เป็นทุกข์เป็นโทษไหมก็เป็นโทษกับผู้อื่นการรักษาศีลก็เว้นจากอะไรหนึ่งการเพ้อเจ้อสอดเสียดเห็นไหมนี่ก็เป็นศีล
เหมือนกันนั่นแหละนั่นเองต้องประกอบไปด้วยปัญญา ถ้าเราเอาศีลรักษาศีลแล้วยังเอาศีลไปพูดเพ้อเจ้อไปส่อเสียดคนอื่น คนนี้ไม่รักษาศีลคนนี้ไม่ดี เหมือนตัวเองดีอยู่คนเดียวเห็นไหมทั้งที่ตัวเองก็กำลังผิดศีลอยู่เลยเห็นไหมนั่นแหละต้องมีปัญญาตรงนั้นต้องเห็นด้วย จริงๆเราพบเห็นได้เลยนะครับ ประเภทนี้แต่ถามว่าบางทีพอเราเห็นแล้วเราต้องมาย้อนมาดูตัวเองนะครับเราไม่ต้องไปคุณกำลังตำหนิคนนะ คือเราต้องมาดูว่าเรากำลังทุกข์กับอะไรอยู่ คือต้องย้อนกลับมาดูความเห็นของเราหนึ่งแล้วครับการความสำคัญตนเห็นไหมมันจะมีความสำคัญตนอยู่ในนั้นด้วย ทีนี้สมมุติถ้าเกิดเราอยู่ในหมู่คณะ แล้วเราพบเจอคนประเภทเนี้ยสิ่งที่เราจะต้องทำอ่ะคือเราต้องกลับมาดูตัวเอง แล้วก็ มาดูตัวเอง แล้วก็คือถอยห่างออกไปเราไม่ต้องไปปะทะกับเขาไม่ต้องอะไรอย่างนี้ถูกไหมครับ คือพาเอาใจกลับบ้าน กลับมารักษาบ้านตัวเองอยู่กับลมหายใจตัวเองมารักษาใจเรา เขาก็เขาเราก็เรา อย่างนี้นะใครสร้างเหตุอันใดก็ได้รับผลแห่งแบบนั้นเห็นไหมที่เขาเป็นอยู่ก็เขาก็ได้รับผลเขากำลังทุกข์อยู่อย่างนี้นะแล้วเราจะไปทุกข์กับเขาเหรอ เราก็กลับมาอยู่กับเราที่เฉยต้องรู้ว่าอะไรจะเป็นประโยชน์อะไรจะเป็นโทษกับเรา กลับมาเรียนรู้กับความเห็นของตน ความเห็นของตนกลับมาเรียนรู้มาดูใจตนว่าความเห็นที่มันกำลังเกิดขึ้นนั่นแหละเพราะอะไรเนี่ยมาเรียนรู้ในการยอมรับเพื่อแก้นะเมื่อเราเรียนรู้เขาก็เป็นอยู่เหมือนเดิม แต่เมื่อไม่มีเราเข้าไปยุ่งอ่ะเห็นไหมมันก็พ้นไปจากความเป็นเรา ใจเราก็ไม่ทุกข์แต่เมื่อไหร่ที่มีเราไปตั้งอยู่ณที่จุดนั้นในการกระทำพฤติกรรมของเขาปุ๊บเราก็จะไปทุกข์กับเรื่องของเขาคือว่าเพราะว่าเป็นมีอุปทานร่วมเห็นไหมมีอุปทานร่วมทั้งที่มันเป็นเรื่องภายนอกมันไม่เกี่ยวกับเราเห็นไหมเป็นเรื่องของเขาเรากลับมาเรียนรู้ในความเห็นของเรามารักษาใจตัวเองบางทีมันทันตัวเองว่ากำลังจะสอนเขากลับไปเราเห็นตัวเองแล้วกลับมานั่นแหละไปเห็นปุ๊บก็กลับมารักษาใจตัวเห็นความผลักดันไปไหนสิ่งที่เรากำลังแสดงออกมันมีความสำคัญว่ามันรู้อย่างนี้ปุ๊บเราก็กลับมา เมื่อขณะมีความสำคัญว่ามันรู้มันจะมีความทุกข์ที่นำมาเห็นไหมอย่างที่ครูบาบอกความทุกข์มันก็จะมีความหวังได้หวังว่าพอพูดออกไปแล้วเขาจะเชื่อเรา พอพูดออกไปแล้วเขาไม่เชื่อปุ๊บกลับมาเป็นปฏิฆะพอเกิดความขุ่นเคืองเห็นไหมเป็นความโกรธเกิดขึ้นเลย ไฟเนี่ยเมื่อถูกจุดขึ้นหน้าที่ใดเนี่ยมันไม่ได้ไหม้สิ่งอื่นก่อนนะมันไหม้ตัวมันเองก่อนที่จะลามไปไหม้สิ่งอื่นเห็นไหมความไม่พอใจของเราเปรียบเสมือนไฟเห็นไหมมันจุดขึ้นที่ใจเราปุ๊บไหม้ใจตัวเองก่อนเลยมันเป็นทุกข์ความโกรธอย่างเงี้ยเปรียบเสมือนไฟแล้วว่าเราโกรธเขาเนี่ยแต่มันเผาใจเราก่อนนะเราโกรธเห็นไหมเราต้องมาแก้ตัวนี้มันไหม้ตัวมันเองก่อนเราเห็นไม้ขีดไหมไม้ขีดถูกจุดขึ้นเนี่ยมันไหม้ตัวมันเองก่อนที่จะลามไปสิ่งอื่นนั่นเอง เราต้องมาแก้ที่ใจตนสติทั้งหมดต้องมารู้ทันจิตใจตนความรู้สึกนึกคิดเมื่อเรารักษาใจตนถึงบอกว่าเราก็รักษาผู้อื่นไปด้วยเนี่ย เราจะไปหวังให้คนอื่นดีไม่ได้ ถ้าเรายังไม่ดีเข้าใจไหมบางทีเราไม่ต้องปะทะเองแค่เราฟังนะครับแค่เราฟังเรื่องมาปุ๊บมันกำลังจะปรุงเลยนะว่าคนนี้เป็นอย่างนี้เหรอปุ๊บเราก็รู้มันกำลังจะทุกข์กันนี่ผมก็วางทันทีพอวางก็มันก็จบไปเลยนี่ขนาดไม่ได้ปะทะเองไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เลยโอ้โหมันน่ากลัวจริงๆนะบางทีเราไม่ได้รู้เรื่องด้วยซ้ำแค่มีคนมาเล่าให้ฟังใช่ครับโอ้เป็นฟืนเป็นไฟไปกับเขาเลยใช่อันนี้ก็มีความลำเอียงใช่ไหมถ้าเกิดเราไม่ได้ปฏิบัติอย่างคนทางโลกแค่มีคนมาเป่าหูนิดหน่อยมันก็ทุกข์มันก็อะไรเนี่ยครับเป็นอย่างนี้นะครับยิ่งเรามีความเห็นที่เหมือนเห็นตามเข้าไปคือคล้อยตามในจิตประเภทนี้คือคนที่ไม่มีหลักของใจคือไม่มีความเป็นกลางก็มีความลำเอียงเพราะรักลำเอียงเพราะชังไปคนพวกนี้จะถูกชักจูงได้ง่ายคือไม่มีหลักใจ
ได้ยินอะไรก็จะคล้อยตามไปคือไม่มีสตินั่นเองไม่เรียนรู้ได้ยินใบไม้ร่วงก็หาว่าเขาว่าตัวเอง นี่ขออนุญาตครูบาเราจะวางใจอย่างไรครับครูบาเนี่ยเมื่อแบบเราปฏิบัติแล้วเรารู้เราเห็นนี้ครับแต่นี่พอคนที่บ้านเนื่องจากว่าเจอวิกฤตเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาทุกข์มากซึ่งเป็นคนเป็นแม่เราอย่างเงี้ยครับเราพยายามบอกเขาแล้วแต่ท่านก็ยังวางไม่ได้ท่านก็ยังแบบจะแก้ปัญหายังไงอย่างว่าอย่างนี้ครับแต่พอเราบอกว่าใจเย็นๆนะเขาบอกว่าใจเย็นได้สิตัวเองไม่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็โวยวายใส่เราอีกแล้วว่าโอ้นี่เราจะทำยังไงดีเนาะ เราก็ต้องทำใจยอมรับต้นเราต้องยอมรับให้ได้ว่าท่านไม่รู้ ถึงเราจะรู้อยู่ก็จริงนะผู้รู้ก็ส่วนผู้รู้นะผู้ที่ยังไม่รู้ก็คือไม่รู้ท่านก็จะเป็นทุกข์อยู่เห็นไหมท่านไม่ได้เห็นเรื่องของสัจธรรมสุขทุกข์เห็นไหมคือท่านไม่ได้เรียนรู้ในความจริงในความไม่เที่ยงเห็นไหมท่านไม่เห็นสิ่งนี้เพราะท่านมันก็จะเมื่อบุคคลเนี่ยไม่ได้เห็นความไม่เที่ยงตามอริยสัจที่พระศาสดาทรงสอนนี่นะก็จะมีความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นอยู่ในวัตถุสิ่งของสิ่งนั้นอยู่ว่ายกตัวอย่างนะเหมือนถ้าเราซื้อแจกันมาอันหนึ่งซึ่งเป็นแจกันอย่างดีเลยเป็นถ้วยแบบอย่างดีเลยแล้วเรารักแจกันนั้นมากเมื่อแจกันนั้นแตกปุ๊บเราจะเป็นทุกข์กับแจกันนั้นมากเลยเห็นไหมแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้ตั้งแต่เริ่มจะซื้อมาเนี่ยว่าแจกันเนี่ยถ้าเราทำหลุดมือมันย่อมแตกเนี่ยใจเราจะไม่ทุกข์เลยพอเราเห็นแล้วว่ามันย่อมแตกได้เป็นธรรมดาในความไม่เที่ยงเห็นไหมพอเรามาใช้ก็จริงมาใช้แต่เวลามันแตกเราจะเข้าใจเลยว่าอ๋อมันแตกเฉยๆยอมรับได้เพราะเรารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่ามันไม่เที่ยงเห็นไหมมันนี่ได้ก็มันแตกได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราจะยึดมั่นว่ามันต้องอยู่ในสภาพเดิมไปตลอด100 ปี10,000 ปีเลยไม่มีวันสึกหรอมันจะเป็นทุกข์ คือมันมีความยึดมั่นอยู่ในนั้นผู้ที่ยังไม่รู้ผู้ที่เข้าใจว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างยมแม่เนี่ยว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ตามที่เราเข้าใจนี้ท่านก็จะเป็นทุกข์มากโดยท่านไม่ได้เห็นในเรื่องของสัจธรรมเพราะไม่ได้เตรียมใจไว้ยอมรับกับความจริงไม่ได้เห็นความจริงนะส่วนเราก็ต้องเข้าใจอย่างนี้เหมือนกันเราก็จะวางใจถูกว่าท่านไม่ได้เข้าใจมันจึ๊ดเข้ามาในใจนะครับเราเห็นคนเป็นแม่แบบคนทุกข์อย่างเงี้ยเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยครูว่าสิ่งที่ทำได้ก็คือกำลังใจนั่นแหละกำลังใจคือความจริงถ้ามันเป็นอยู่เนี่ยเราฝืนอะไรไม่ได้หรอกมันฝืนไม่ได้มันเกิดขึ้นแปรเปลี่ยนอะไรอยู่แล้วแล้วก็ทำใจแม้แต่ใจของโยมแม่เนี่ยถ้าท่านยังไปเห็นอยู่แบบนั้นเราก็ไม่สามารถไปเปลี่ยนอะไรได้จนกว่าท่านจะรู้ด้วยตัวท่านเองท่านจะยอมรับด้วยตัวท่านเองบอกว่าบางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถไปบังคับให้ใครมารู้ตามเห็นตามเราได้เราต้องรู้ด้วยตัวเองเหมือนความทุกข์เนี่ยเราจะบอกว่าทุกข์เป็นอย่างนี้นะมีอาการแบบนี้นะทุกข์เพราะสิ่งนี้นะแต่ถ้าคนที่เขาเพลิดเพลินอยู่เขาก็จะไม่รู้เหมือนความเจ็บปวดจากมีดบาดอย่างเงี้ยพอเราโดนมีดบาดใช่ไหมเราเคยเห็นไหมเด็กอย่างเงี้ยวัยเด็กเรามีแผลมีดบาดร้องไห้แล้วผู้ใหญ่ปลอบโอ้อย่าร้องไม่เจ็บยังไงก็เราเจ็บอยู่ใช่ไหมเนี่ยคนที่ไม่เป็นมันไม่รู้เนี่ยแล้วเราจะอธิบายยังไงอธิบายให้แม่ฟังว่าเจ็บเหรอก็เขาไม่ได้เป็นเนี่ยก็เราเจ็บอยู่เนี่ยเรายังรู้อาการมันอยู่แต่ผู้ที่ไม่รู้ก็คือไม่รู้ไงว่าจะเข้าใจคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงแต่ความจริงเรามันเป็นอยู่เนี่ยนี่แหละครูบาเนี่ยสับสนมากนะวัยเด็กนะครูบาเป็นมาเนี่ยครูบามาเรียนรู้ตัวเนี้ยทำไมผู้ใหญ่เวลาเราเจ็บปวดอย่างเงี้ย
เราบอกว่าโอ้ยวันนี้เราปวดขามากเจ็บโอ้เป็นเด็กแค่เนี้ยมันจะมาเจ็บอะไรอ้าวก็มันเจ็บแล้วเด็กเจ็บไม่ได้เหรอพอผู้ใหญ่เจ็บโอ้กูปวดหลังอ้าวทำไมเจ็บได้แต่ผู้ใหญ่นี่เราสับสนมากเราเรียนรู้ตรงเนี้ย โอ้ก็เลยไปเห็นบางทีมันพูดอะไรไม่ได้ มันต้องเจอกับตัวนึกออกไหมมันอธิบายไม่ได้เลยบางสิ่งบางอย่างครูบาเนี่ยเรียนรู้มาตั้งเห็นไอ้เรื่องพวกนี้มาตั้งแต่เด็กเลยเราก็เลยเห็นว่า โอ้ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะก็เลยเลือกที่จะงั้นไม่พูดอะไรกับใครละเราเป็นเรารู้เองอย่างเงี้ยพอเราพยายามจะอธิบายอะไรมันรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจเลยรู้สึกผิดหวังจากคำตอบมากเลยอย่างนี้นะ ไม่ทุกข์ไม่ร้อนอยู่คนเดียว มันเราทำงานเหนื่อยๆอย่างเงี้ยมึงจะเหนื่อยอะไรเป็นหนุ่มยังหนุ่มยังแน่นเป็นเด็กเป็นเล็กอ้าวมันก็ต้องเหนื่อยนึกว่าก็เหนื่อยก็คือเหนื่อยนึกว่าไหมนั่นแหละมันต้องรู้อาการนั่นเอง พอตัวเองเป็นอะไรที่นี่โอ้เหนื่อยกูไม่ไหวกูไม่ไปแล้ววันนี้ เอาทำไมผู้ใหญ่เหนื่อยได้เด็กเหนื่อยไม่ได้นั่นแหละมันเห็นไม่เหมือนกัน ใช่ มีคำถามอีกไหม ไม่มีแล้วครับผม ไม่มีนะ ครบเวลาพอดีเลยครับ3 ทุ่มพอดี หมดเวลาพอดีเนาะ เวลาพอดีครับ ก็สมควรกับเวลาแล้วเนาะวันนี้ก็สมควรกับเวลาแล้วก็ขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทิน สาธุ